ทางออกของผู้ประพฤติมิจฉาทิฏฐิไปแล้วกรณีของภิกขุหากเห็นโทษโดยความเป็นโทษให้ทำคืนตามธรรมพระผู้มีพระภาคและภิกขุสงฆ์มีประชาชนเคารพนับถือบูชาสมบูรณ์ด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคีลานะปัจจัยเภสัชบริขารส่วนพวกปริพาชกผู้เป็นอัญญเดียรถีอื่นไม่มีประชาชนเคารพนับถือบูชาปริพาชกผู้หนึ่งชื่อสุสีมะได้รับคำแนะนำจากศิษย์ให้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อเรียนธรรมมาสอนประชาชนโดยหวังให้พวกตนมีประชาชนเคารพนับถือและสมบูรณ์ด้วยลาภสักการะบ้างครั้นบวชแล้วก็ได้เที่ยวสอบถามภิกขุเหล่าอื่นเพื่อหาวิธีให้ได้มาซึ่งคุณวิเศษแต่ก็ได้รับคำตอบในทำนองว่าการบรรลุธรรมไม่จำเป็นต้องได้คุณวิเศษจึงได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคและกราบทูลเรื่องราวให้ฟังพระผู้มีพระภาคได้แสดงธรรมจนทำให้สุสีมะได้บรรลุธรรมลำดับนั้นเองท่านสุสีมะหมอบลงแทบพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงก้าวแล้วได้กล่าวถ้อยคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโทษได้ท่วมทับข้าพระองค์แล้วตามที่เป็นคนพาลอย่างไรตามที่เป็นคนหลงอย่างไรตามที่มีความคิดเป็นอกุศลอย่างไรคือข้อที่ข้าพระองค์บวชแล้วเพื่อขโมยธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสดีแล้วอย่างนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับซึ่งโทษโดยความเป็นโทษของข้าพระองค์เพื่อความสำรวมระวังต่อไปเถิดพระเจ้าข้าเอาละสุสีมะโทษได้ท่วมทับเธอผู้เป็นคนพาลอย่างไรผู้เป็นคนหลงอย่างไรผู้มีความคิดเป็นอกุศลอย่างไรคือข้อที่เธอบวชแล้วเพื่อขโมยธรรมในธรรมวินัยที่ตถาคตกล่าวดีแล้วอย่างนี้สุสีมะเปรียบเหมือนราชบุรุษจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแสดงแก่พระราชาแล้วกราบทูลว่าข้าแต่เทวะโจรนี้ประพฤติผิดแด่พระองค์ขอพระองค์จงทรงลงอาชญาแก่โจรนี้ตามที่พระองค์ทรงพระประสงค์เถิดดังนี้พระราชาทรงรับสั่งกับราชบุรุษเหล่านั้นดังนี้ว่าบุรุษผู้เจริญท่านทั้งหลายจงไปจงมัดบุรุษนี้ให้มีแขนในเบื้องหลังให้มีการผูกมัดที่แน่นหนาด้วยเชือกอันเหนียวแล้วโกนศีรษะเสียพาเที่ยวตระเวนตามถนนต่างๆตามทางแยกต่างๆด้วยกลองปัณณวะเสียงแข็งพาออกทางประตูด้านทักษิณแล้วจงตัดศีรษะเสียทางด้านทักษิณของนครราชบุรุษมัดโจรนั้นกระทำตามที่พระราชาได้รับสั่งแล้วอย่างไรสุสีมะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรบุรุษนั้นต้องเสวยทุกขโทมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุหรือหนออย่างนั้นพระเจ้าข้าสุสีมะบุรุษนั้นต้องเสวยทุกขโทมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุเพียงใดแต่การบวชของเธอเพื่อขโมยธรรมในธรรมวินัยที่ตถาคตกล่าวดีแล้วอย่างนี้ยังมีวิบากเป็นทุกข์ยิ่งกว่ามีวิบากเผ็ดร้อนยิ่งกว่าแล้วยังเป็นไปเพื่อวินิบาตอีกด้วยสุสีมะแต่เพราะเธอเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วทำคืนตามธรรมเราจึงรับโทษนั้นของเธอผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมระวังต่อไปข้อนี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้นดังนี้ข้อควรปฏิบัติของภิกขุเมื่อเข้าบ้านกิจที่ภิกขุควรทำเมื่อเข้าบ้านนั้นมีปรากฏในหลายพระสูตรโดยสรุปก็คือมีการฉันอาหารการอนุโมทนาการสนทนาธรรมดังตัวอย่างพระสูตรต่อไปนี้
อานนท์ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาทและจีวรเสด็จเข้าไปยังพระราชนิเวศของพระเจ้ากิกิกาสิราชประทับนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวายพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์ลำดับนั้นพระเจ้ากิกิกาสิราชทรงอังคาดภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้อิ่มหนำเพียงพอด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยพระหัตถ์ของเท้าเธอครั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยเสร็จวางพระหัตถ์จากบาทแล้วพระเจ้ากิกิกาสิราชทรงถืออาสนะต่ำอันหนึ่งประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของหม่อมฉันเถิดหม่อมฉันจักได้บำรุงพระสงฆ์เห็นปานนี้พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าเลยมหาราชเรารับการอยู่จำพรรษาเสียแล้วขณะนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงอันตรวาสกแล้วถือบาทจีวรเสด็จพระพุทธดำเนินไปสู่นิเวศของเวรัญชพราหมณ์ครั้นถึงแล้วประทับนั่งเหนืออาสนะที่เขาจัดถวายพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์จึงเวรัญชพราหมณ์อังคาดภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยมือของตนจนให้ห้ามพัดแล้วได้ถวายไตรจีวรแด่พระผู้มีพระภาคผู้เสวยเสร็จทรงนำพระหัตถ์ออกจากบาทแล้วให้ทรงครองและถวายผ้าคู่ให้ภิกขุครองรูปละสำรับจึงพระองค์ทรงชี้แจงให้เวรัญชพราหมณ์เห็นแจ้งสมาทานอาจหาญร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้วทรงลุกจากที่ประทับเสด็จกลับลำดับนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้วทรงถือบาทและจีวรพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์เสด็จไปสู่สถานที่บูชายัญของพราหมณ์กุฏทันตะแล้วประทับนั่งณอาสนะที่เขาแต่งตั้งไว้ต่อนนั้นพราหมณ์กุฏทันตะได้อังคาดภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยมือของตนเองด้วยขาทนียโภชนียาหารอย่างประณีตเมื่อทราบว่าพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้วทรงลดพระหัตถ์ลงจากบาทแล้วจึงได้ถือเอาอาสนะที่ต่ำแห่งหนึ่งนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงยังพราหมณ์กุฏทันตะผู้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งนั้นแลให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาจหาญให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไปพระสมณโคดมนั้นฉันแล้วนั่งนิ่งอยู่ขณะหนึ่งและไม่ปล่อยให้เวลาแห่งการอนุโมทนาล่วงเลยไปฉันแล้วก็อนุโมทนาโดยไม่ติเตียนอาหารนั้นยกย่องอาหารอื่นย่อมสนทนาชักชวนบริษัทนั้นๆให้อาจหาญร่าเริงด้วยธรรมมีกถาโดยแท้แล้วจึงลุกจากอาสนะหลีกไปพระสมณโคดมนั้นไม่พลุนพลันไปไม่เฉื่อยชาไปและไม่ไปโดยเขาไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่ภิกขุควรทำเมื่ออยู่ร่วมกันภิกขุนั้นไปสู่หมู่สงฆ์แล้วไม่พูดเรื่องนอกเรื่องไม่กล่าวเดรัจฉานกถาย่อมกล่าวธรรมเองบ้างเชื้อเชิญผู้อื่นให้กล่าวบ้างย่อมไม่ดูหมิ่นการนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าภิกขุทั้งหลายนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่7ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้เพื่อความงอกงามไพบูลย์
เจริญบริบูรณ์แห่งปัญญาที่ได้แล้วในที่นี้ยกมาเพียง1 ข้อจากทั้งหมด8 ข้อของเหตุปัจจัยในการได้มาซึ่งปัญญาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่ยังไม่ได้ภิกขุทั้งหลายการที่พวกเธอผู้เป็นกุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธานั่งสนทนาธรรมมีกถากันเป็นการสมควรพวกเธอเมื่อนั่งประชุมกันควรทำกิจ2 อย่างคือสนทนาธรรมกันหรือนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าข้อที่ภิกขุควรพิจารณาให้มากผู้สร้างสุขหรือสร้างทุกข์ให้แก่มหาชนนัยยะที่ 1ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้เป็นที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไปเมื่อมีการกระทำ3 อย่างนี้แล้วได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำมหาชนให้เสื่อมเสียทำมหาชนให้หมดความสุขเป็นความพินาศแก่มหาชนและไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายการกระทำ3 อย่างเป็นอย่างไรคือชักชวนในกายกรรมที่ไม่สมควรชักชวนในวจีกรรมที่ไม่สมควรชักชวนในธรรมที่ไม่สมควรภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้เป็นที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไปเมื่อมีการกระทำ3 อย่างเหล่านี้แล้วได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำมหาชนให้เสื่อมเสียทำมหาชนให้หมดความสุขเป็นความพินาศแก่มหาชนและไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้เป็นที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไปเมื่อมีการกระทำ3 อย่างนี้แล้วได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายการกระทำ3 อย่างเป็นอย่างไรคือชักชวนในกายกรรมที่สมควรชักชวนในวจีกรรมที่สมควรชักชวนในธรรมที่สมควรภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้เป็นที่เชื่อถือของมหาชนทั่วไปเมื่อมีการกระทำ3 อย่างเหล่านี้แล้วได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้สร้างสุขหรือสร้างทุกข์ให้แก่มหาชนนัยยะที่ 2ภิกขุทั้งหลายภิกขุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ5 อย่างเหล่านี้แล้วย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสียทำมหาชนให้หมดความสุขทำไปเพื่อความพินาศแก่มหาชนไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย5 อย่างคือ 1. ภิกขุเป็นเถระบวชมานานมีพรรษายุการมาก 2. เป็นที่รู้จักกันมากมีเกียรติยศมีบริวารทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต 3. เป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร 4. เป็นพหูสูตรทรงจำธรรมที่ฟังแล้วสั่งสมธรรมที่ฟังแล้วมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ 5. เป็นมิจฉาทิฏฐิมีทัศนวิปริตภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้ทำคนเป็นอันมากให้เลิกละจากพระสัทธรรมให้ตั้งอยู่ในอสัทธรรมประชาชนทั้งหลายย่อมถือเอาแบบอย่างของภิกขุนั้นไปเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระบวชมานานมีพรรษายุการมากบ้าง
เพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระที่มหาชนเชื่อถือรู้จักกันมากมีเกียรติยศมีบริวารมากทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระที่ร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระที่เป็นพหูสูตรทรงจำธรรมที่ฟังแล้วสั่งสมธรรมที่ฟังแล้วได้บ้างดังนี้ภิกขุทั้งหลายภิกขุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ5อย่างเหล่านี้แล้วย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้เสื่อมเสียทำมหาชนให้หมดความสุขทำไปเพื่อความพินาศแก่มหาชนไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายภิกขุทั้งหลายภิกขุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ5อย่างเหล่านี้แล้วย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย5อย่างคือ 1. ภิกขุเป็นเถระบวชมานานมีพรรษายุการมาก 2. เป็นที่รู้จักกันมากมีเกียรติยศมีบริวารทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต 3. เป็นผู้ร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร 4. เป็นพหูสูตรทรงจำธรรมที่ฟังแล้วสั่งสมธรรมที่ฟังแล้วมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ 5. เป็นสัมมาทิฏฐิมีทัศนะอันถูกต้องภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้ทำคนเป็นอันมากให้เลิกละจากอสัตธรรมให้ตั้งอยู่ในพระสัตธรรมประชาชนทั้งหลายย่อมถือเอาแบบอย่างของภิกขุนั้นไปเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระบวชมานานมีพรรษายุการมากบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระที่มหาชนเชื่อถือรู้จักกันมากมีเกียรติยศมีบริวารมากทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระที่ร่ำรวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารบ้างเพราะคิดว่าเธอเป็นภิกขุเถระที่เป็นพหูสูตรทรงจำธรรมที่ฟังแล้วสั่งสมธรรมที่ฟังแล้วได้บ้างดังนี้ภิกขุทั้งหลายภิกขุเถระที่ประกอบด้วยองค์ประกอบ5อย่างเหล่านี้แล้วย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำมหาชนให้ได้รับประโยชน์ทำมหาชนให้ได้รับความสุขเป็นไปเพื่อความเจริญแก่มหาชนและเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายลักษณะแบบใดคือคนของสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่าใดเป็นคนหลอกลวงกระด้างพูดพล่ามยกตัวจองหองเป็นผู้มีจิตไม่ตั้งมั่นภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านั้นไม่ใช่คนของเราภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านั้นได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้เสียแล้วและพวกภิกขุเหล่านั้นย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในธรรมวินัยนี้ได้เลยส่วนภิกขุเหล่าใดเป็นคนไม่หลอกลวงไม่พูดพล่ามเป็นบัณฑิตไม่เป็นผู้กระด้างเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านั้นเป็นคนของเราภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านั้นไม่ได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้และย่อมถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในธรรมวินัยนี้ได้ชื่อว่าเป็นภิกขุไม่ใช่เพราะเครื่องแบบภิกขุทั้งหลายลาที่เดินตามฝูงโคไปข้างหลังแม้จะร้องอยู่ว่า
กูก็เป็นโคกูก็เป็นโคดังนี้ก็ตามทีแต่สีของมันก็หาเป็นโคไปได้ไม่เสียงของมันก็หาเป็นโคไปได้ไม่เท้าของมันก็หาเป็นโคไปได้ไม่มันก็ได้แต่เดินตามฝูงโคไปข้างหลังร้องเอาเองว่ากูก็เป็นโคกูก็เป็นโคดังนี้เท่านั้นข้อนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุบางรูปในกรณีเช่นนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันคือแม้จะเดินตามหมู่ภิกขุไปข้างหลังร้องประกาศอยู่ว่าข้าก็เป็นภิกขุข้าก็เป็นภิกขุดังนี้ก็ตามทีแต่ความใคร่ในการประพฤติศีลสิกขาของเธอไม่เหมือนของภิกขุทั้งหลายความใคร่ในการประพฤติจิตสิกขาของเธอไม่เหมือนของภิกขุทั้งหลายความใคร่ในการประพฤติปัญญาสิกขาของเธอไม่เหมือนของภิกขุทั้งหลายภิกขุรูปนั้นได้แต่เดินตามหมู่ภิกขุไปข้างหลังร้องประกาศเอาเองว่าข้าก็เป็นภิกขุข้าก็เป็นภิกขุดังนี้เท่านั้นภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่าความใคร่ในการประพฤติศีลสิกขาของเราต้องเข้มงวดเสมอความใคร่ในการประพฤติจิตสิกขาของเราต้องเข้มงวดเสมอความใคร่ในการประพฤติปัญญาสิกขาของเราต้องเข้มงวดเสมอดังนี้ภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แลผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุจับชายสังคติเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังแต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชฌามีกามราคะกล้ามีจิตพยาบาทมีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะมีจิตไม่เป็นสมาธิแกว่งไปแกว่งมาไม่สำรวมอินทรีย์แล้วไซร้ภิกขุนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเราแม้เราก็อยู่ไกลจากภิกขุนั้นโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเหตุเพราะว่าภิกขุนั้นไม่เห็นธรรมเมื่อไม่เห็นธรรมก็ชื่อว่าไม่เห็นเราภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุนั้นจะอยู่ห่างตั้ง100 โยชน์แต่ถ้าเธอนั้นไม่มากไปด้วยอภิชฌาไม่มีกามราคะกล้าไม่มีจิตพยาบาทไม่มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะมีจิตเป็นสมาธิถึงความเป็นเอกคตาสำรวมอินทรีย์แล้วไซร้ภิกขุนั้นชื่อว่าอยู่ใกล้กับเราแม้เราก็อยู่ใกล้กับภิกขุนั้นโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าภิกขุนั้นเห็นธรรมเมื่อเห็นธรรมก็ชื่อว่าเห็นเราแลลักษณะของผู้อยู่ในอริยวงศ์ภิกขุทั้งหลายอริยวงศ์4อย่างเหล่านี้ปรากฏว่าเป็นธรรมอันเลิศยั่งยืนเป็นแบบแผนมาแต่ก่อนไม่ถูกทอดทิ้งแล้วไม่เคยถูกทอดทิ้งเลยไม่ถูกทอดทิ้งอยู่จักไม่ถูกทอดทิ้งเป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่เป็นผู้รู้ไม่ขัดขานแล้วอริยวงศ์4อย่างเป็นอย่างไรคือภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้และเป็นผู้สรรเสริญความสันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้ไม่ทำการแสวงหาอันไม่สมควรเพราะจีวรเป็นเหตุไม่ได้จีวรก็ไม่ทุรนทุรายได้จีวรแล้วก็ไม่ยินดีเมาหมกพัวพันเห็นส่วนที่เป็นโทษแห่งสังสารวัฏมีปัญญาในอุบายที่จะถอนตัวออกอยู่เสมอนุ่งห่มจีวรนั้นอันหนึ่งไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความสันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้นั้นอีกอย่างหนึ่ง
ภิกขุเป็นผู้สันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้และเป็นผู้สรรเสริญความสันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้ไม่ทำการแสวงหาอันไม่สมควรเพราะบิณฑบาตเป็นเหตุไม่ได้บิณฑบาตก็ไม่ทุรนทุรายได้บิณฑบาตแล้วก็ไม่ยินดีเมาหมกพัวพันเห็นส่วนที่เป็นโทษแห่งสังสารวัฏมีปัญญาในอุบายที่จะถอนตัวออกอยู่เสมอบริโภคบิณฑบาตนั้นอันหนึ่งไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความสันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้นั้นอีกอย่างหนึ่งภิกขุเป็นผู้สันโดษด้วยเสนาสนะตามมีตามได้และเป็นผู้สรรเสริญความสันโดษด้วยเสนาสนะตามมีตามได้ไม่ทำการแสวงหาอันไม่สมควรเพราะเสนาสนะเป็นเหตุไม่ได้เสนาสนะก็ไม่ทุรนทุรายได้เสนาสนะแล้วก็ไม่ยินดีเมาหมกพัวพันเห็นส่วนที่เป็นโทษแห่งสังสารวัฏมีปัญญาในอุบายที่จะถอนตัวออกอยู่เสมอใช้สอยเสนาสนะนั้นอันหนึ่งไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความสันโดษด้วยเสนาสนะตามมีตามได้นั้นอีกอย่างหนึ่งภิกขุเป็นผู้มีใจยินดีในการบำเพ็ญสิ่งที่ควรบำเพ็ญยินดีแล้วในการบำเพ็ญสิ่งที่ควรบำเพ็ญเป็นผู้มีใจยินดีในการละสิ่งที่ควรละยินดีแล้วในการละสิ่งที่ควรละอันหนึ่งไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะเหตุดังกล่าวนั้นก็ภิกขุใดเป็นผู้ฉลาดไม่เกียจคร้านมีสัมปชัญญะมีสติมั่นในการบำเพ็ญสิ่งที่ควรบำเพ็ญและการละสิ่งที่ควรละนั้นเราเรียกภิกขุนี้ว่าเป็นผู้สถิตอยู่ในอริยวงศ์อันปรากฏว่าเป็นธรรมเลิศมาแต่เก่าก่อนภิกขุทั้งหลายอริยวงศ์สี่อย่างเหล่านี้แลปรากฏว่าเป็นธรรมอันเลิศยั่งยืนเป็นแบบแผนมาแต่เก่าก่อนไม่ถูกทอดทิ้งแล้วไม่เคยถูกทอดทิ้งเลยไม่ถูกทอดทิ้งอยู่จักไม่ถูกทอดทิ้งเป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่เป็นผู้รู้ไม่ขัดขานแล้วภิกขุทั้งหลายก็แลภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยวงศ์สี่อย่างเหล่านี้แม้หากอยู่ในทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้เธอย่อมย่ำยีความไม่ยินดีเสียได้ข้างเดียวความไม่ยินดีหาย่ำยีเธอได้ไม่ที่เป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าภิกขุผู้มีปัญญาย่อมเป็นผู้ย่ำยีเสียได้ทั้งความไม่ยินดีและความยินดีดังนี้